แบลลี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าถ้าวันหนึ่งคุณลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วรู้ตัวว่าได้หลุดเข้าไปอยู่ในหนัง Friday the 13th หรือศุกร์13ฝันหวานที่มีฆาตกรสุดโหดอย่างเจสันวอร์ทิกส์ออกไล่ล่าฆ่าคนแบบไม่เลือกหน้าอยู่นั้นนี่เป็น10วิธีที่อาจจะทำให้คุณรอดชีวิตไปได้ซึ่งวิธีไหนที่มีประโยชน์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็จดจำและนำไปใช้ได้นะคะส่วนวิธีไหนที่ดูเวอร์วังและคงใช้ได้แค่ในหนังเรื่องนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงคิดซะว่ากำลังดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. อย่าไปแคมป์คริสตัลเลคแน่นอนว่ารวมถึงละแวกใกล้เคียงกับทะเลสาบคริสตัลด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหมู่บ้านหรือร้านค้าเนื่องจากคริสตัลเลคเป็นสถานที่ล่าเหยื่อของเจสันตามที่เราจะได้เห็นในหนังเกือบทุกภาคจะเห็นว่าไม่ว่าเขาจะโดนลากไปไกลแค่ไหนสุดท้ายเจสันก็จะหวนกลับมาที่บริเวณทะเลสาบแห่งนี้อยู่ดีถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่ากำลังอยู่ในหนังศุกร์13ฝันหวานให้หนีไปให้ไกลจากคริสตัลเลคให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้ายังอยากมีชีวิตรอดแต่ถ้าคุณแต้มบุญหมดและซวยสุดๆทำให้ต้องไปที่นั่นอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็ไปดูข้อ2กันต่อเลยค่ะ 2. เมื่อไปถึงแคมป์คริสตัลเลคให้คุณหาทางหนีออกมาทันทีซึ่งงานนี้ก็คงต้องอาศัยสกิลในการขับรถหรือพายเรือเท่านั้นเพราะส่วนมากมันก็จะมียานพาหนะอยู่ไม่กี่อย่างในคริสตัลเลคที่จะพาคุณหนีรอดจากเจสันไปได้ดังนั้นหากคุณซวยหลุดเข้าไปในหนังปุ๊บก็ไปโผล่ที่คริสตัลเลคปั๊บให้คุณเล็งรถที่จะพาคุณหนีและจำให้แม่นว่ากุญแจมันอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครเมื่อมีโอกาสให้ฉกกุญแจมาแล้วก็รีบขับรถหนีออกไปทันทีตั้งแต่ยังไม่มีใครเริ่มหายตัวไปก็ยิ่งดีเพราะเมื่อยามที่เจสันเริ่มออกล่าสถานการณ์เข้าขั้นขับขันทีไรกุญแจรถมันมักจะหายไปซึ่งก็อาจเป็นเพราะว่าคนที่ถือกุญแจจะโดนเชือดดับอนาถอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้หรือไม่รถก็สตาร์ทไม่ติดเกิดอาการหัวเทียนบอดขึ้นมากระทันหันส่วนเรือถ้าคุณแน่ใจแล้วว่าได้โจมตีเจสันจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ให้พายเรือไปกลางทะเลสาบคริสตัลเพื่อล้อมรอบตัวเองด้วยน้ำที่เจสันกลัวรอความช่วยเหลือที่จะมาถึงในตอนเช้าเพราะตำรวจมักจะมาตอนที่เหตุการณ์คลี่คลายแล้วเสมอแต่สำหรับใครที่ขับรถหรือพายเรือไม่เป็นก็ให้ไปดูวิธีถัดไปกันเลยค่ะ 3. ในเมื่อคุณหาทางหนีออกไปจากสถานที่เชือดไม่ได้แล้วแบร์รี่ก็จะแนะนำวิธีหนีตายแบบที่คุณมีโอกาสรอดไปจนถึงตอนจบของหนังนั่นก็คือหนังแนวไล่เชือดทุกเรื่องจะต้องมีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นตัวดำเนินเรื่องหลักๆหรือเป้าหมายหลักในการโดนเชือดดังนั้นให้คุณทำตัวให้ธรรมดาที่สุดประหนึ่งตัวประกอบชาวบ้าน A ชาวบ้าน B ที่พอมีเรื่องกันทีก็พร้อมจะวิ่งหนีแตกกระเจิงปะปนไปกับคนอื่นๆปล่อยให้เจสันไปไล่เชือดพวกตัวละครหลักแทนแต่ตอนวิ่งหนีก็ดูตาม้าตาเรือด้วยล่ะไม่ใช่วิ่งเข้าไปหาเจสันอย่างกับตอนเล่น Dead by Daylight หรือดันเผลอวิ่งปนไปกับกลุ่มตัวเอกซะงั้นงานนี้ถึงคุณจะแซงทำเป็นตัวประกอบแต่ถ้าได้เจอกับเจสันจังๆก็รอดยากตายอย่างเขียดแน่นอนค่ะ 4. ถ้าบังเอิญว่านรกชังสวรรค์แช่งให้คุณพอหลุดเข้าไปในหนังปุ๊บก็ได้ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่บังเอิญประกอบด้วย 1. นักกีฬาหนุ่มสุดฮอตหรือหนุ่มหล่อที่สาวเห็นสาวหลง 2. สาวผมบลอนด์สุดเลิศหรือเชียร์ลีดเดอร์สวยแซ่บ 3. ตัวฮาประจำกลุ่มหรือไม่ก็เป็นสาวขี้อายที่มักพ่วงนิสัยวิตกจริตง่ายมาด้วยและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแม่สาวเวอร์จินหรือผู้หญิงจิตใจดีที่ดูนางเอกซึ่งไม่ว่าตอนต้นเรื่องเธอจะดูเรียบร้อยอ่อนแอไร้เดียงสาแค่ไหนตอนท้ายๆเรื่องเมื่อเริ่มเหลือเธอรอดเป็นคนสุดท้ายเธอก็มักจะเกิดเข้มแข็งกล้าหาญจนสามารถต่อกรกับฆาตกรสุดโหดและสามารถหนีรอดไปได้แถมบางภาคยังจัดการฆาตกรได้อีกต่างหากยิ่งกว่าเทพทรูก็นางเอกของเรื่องนี้ล่ะค่ะสรุปแล้วถ้าคุณรู้ตัวว่ากำลังอยู่ท่ามกลางคนทั้ง4ประเภทนี้ให้เลิกคบกับพวกเขาทันทีและออกจากกลุ่มไปให้ไวที่สุดเพราะลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นลักษณะของเหล่าตัวดำเนินเรื่องหลักที่ฆาตกรในหนังโปรดปรานนั่นเองให้คุณเลิกคบได้เลยแบบไม่ต้องเกรงใจไม่งั้นนอกจากคุณจะมีเพื่อนตายคุณก็อาจจะได้ตายไปกับเพื่อนด้วย
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ขี้เกรงใจสุดๆก็ให้ใช้วิธีนี้นั่นก็คือถ้าบังเอิญได้ยินว่าผู้คนเหล่านี้จะไปตี้กันที่ไหนก็ให้คุณหนีไปทางที่ตรงกันข้ามได้เลยจะบอกว่าไม่ว่างหรือป่วยกระทันหันอะไรก็ว่าไปเพราะร้อยทั้งร้อยที่พวกนี้ไปจะต้องมีฆาตกรโผล่ออกมาแน่นอนและอย่าชะล่าใจว่าที่พวกนี้ไปจะมีคนเยอะแยะเช่นมีการจัดปาร์ตี้การชวนเพื่อนมา 20-30 คนเพราะเชื่อเถอะว่าถ้าเจสันโผล่มาเมื่อไหร่คนมากมายเหล่านี้ก็จะอันตรธานหายไปราวกับโดนธรณีสูบแต่ก็มีกรณียกเว้นนั่นก็คือในกลุ่มเพื่อนที่กล่าวมานั้นคุณได้รับบทเป็นสาวแสนดีที่ดูนางเอกและจิตใจแข็งแกร่งดังหินผาคนนั้นซะเองซึ่งในกรณีนี้แบรี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณจะมีโอกาสรอดสูงมากแต่ก็อาจจะสะบักสะบอมช้ำเลือดช้ำหนองสักหน่อยกว่าจะรอดมาได้นะคะเอาแน่เอานอนกับหนังเรื่องนี้ไม่ได้หรอกหรือแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือรอดภาคนี้แล้วไปตายภาค2แทนกรรม 5. ถ้าจวนตัวจริงๆและคุณพอจะว่ายน้ำเป็นให้ลงไปแอบในทะเลสาบคริสตัลเพราะเจสันไม่ถูกกับน้ำปกติถ้าไม่เจอเหยื่อในน้ำมันก็จะไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้สักเท่าไหร่โดยเฉพาะเจสันในภาคแรกๆมันจะไม่เข้าใกล้น้ำเลยตัวเอกมักจะรอดจากการพายเรือออกไปกลางทะเลสาบกันทั้งนั้นแถมในหนังบางภาคยังสามารถจัดการเจสันได้ด้วยการจับถ่วงน้ำในทะเลสาบคริสตัลอีกด้วยแต่เจสันเป็นฆาตกรที่จะตามฆ่าเป้าหมายอย่างไม่ลดละดังนั้นควรลงน้ำตอนที่เจสันไม่เห็นหรือไม่ได้กำลังไล่ตามมาติดๆเพราะถึงแม้เจสันจะไม่ถูกกับน้ำแต่ถ้าเห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้ามันก็จะตามลงมาฆ่าแน่นอนดังนั้นวิธีหนีลงน้ำนี้จึงเหมาะกับเวลาที่จวนตัวจริงๆหรือเห็นเจสันอยู่ลิบๆเพื่อให้แน่ใจว่าเจสันไม่ได้แอบมาตลบหลังคุณด้วยการซุ่มอยู่ใต้น้ำอยู่ก่อนแล้วเพราะเจสันมีความสามารถในการกลั้นหายใจได้นานผิดมนุษย์มนามากแถมภาคหลังๆก็เริ่มจะไม่แพ้ทางน้ำแล้วด้วยและสุดท้ายถ้าเป็นเวลากลางคืนให้ระวังร่างกายเสียความร้อนจนหนาวตายด้วยถ้าซ่อนอยู่ในน้ำนานเกินไปอย่าลืมว่าอากาศบ้านเขากับบ้านเราต่างกันนะคะ 6. ในหนังแนวไล่เชือดเหยื่อที่จะถูกจัดการรายแรกๆเลยก็คือคู่รักที่แยกตัวออกไปจากกลุ่มเพื่อไปพร่อยรักกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากตายอย่าออกไปไหนกับเพศตรงข้าม2 ต่อ 2หรือต่อให้เป็นเพศเดียวกันแต่ถ้าเป็นการหลบไปจู่จีดูดีกัน2 ต่อ 2ก็มีโอกาสตายคู่สูงหรือถ้าคุณโชคดีกว่าคู่ของคุณก็อาจจะรอดมาได้แต่ก็จะได้เป็นสักขีพยานในการฆาตกรรมสุดโหดของคู่ของคุณแทนแล้วจากนั้นคุณก็จะได้รับบทนางเสียสติและอยู่แบบหวาดระแวงตลอดทั้งเรื่องซึ่งตัวละครลักษณะนี้สุดท้ายมักจะโดนฆ่าตายอนาถหรือไม่ก็พลาดตายเองเพราะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเอง 7. เมื่อการไล่ล่าเกิดขึ้นและคุณรู้ตัวแล้วว่าต้องหนีให้สละเวลาสักนิดในการผูกเชือกรองเท้าให้แน่นหรือถอดเครื่องแต่งกายบางชิ้นที่จะเป็นภาระให้คุณในภายหลังเช่นถ้าใส่ส้นสูงอยู่ก็ให้ถอดออกการวิ่งเท้าเปล่าอาจเสี่ยงจะไปเหยียบของมีคมก็จริงแต่ถ้าคุณตกส้นสูงจนข้อเท้าแพลงคุณก็จะไม่มีโอกาสได้วิ่งอีกต่อไป หรือถ้าคุณใส่ชุดเดรสกรีกรายที่มันวิ่งยากๆและเสี่ยงที่ชุดจะไปเกี่ยวติดกับอะไรตอนหนีหรือถูกเจสันคว้าจับได้ง่ายๆก็ให้คุณหาทางถอดเปลี่ยนเมื่อมีโอกาสหรือถ้าชุดนั้นมีซับในคุณก็ควรถอดชุดด้านนอกที่เกะกะนั้นออกไปเลยวินาทีนั้นคุณควรให้ความสำคัญกับโอกาสรอดมากกว่าภาพลักษณ์หรือถ้าคุณหนีไปเจอมีดหรือของมีคมอื่นๆก็สามารถเอามาตัดมากรีดให้เสื้อผ้าของคุณอยู่ในสภาพที่พร้อมวิ่งมากที่สุดได้ซึ่งเราก็อาจจะเห็นในหนังหลายๆเรื่องที่ตัวละครผู้หญิงที่ใส่กระโปรงทรง A แคบๆมักจะฉีกกระโปรงตัวเองเพื่อให้วิ่งได้ถนัดขึ้น 8. ก่อนออกวิ่งให้ตั้งสติให้มั่นและตอนวิ่งก็ต้องดูทางให้ดีควรมีสติในทุกย่างก้าวประหนึ่งว่ากำลังเล่นเกมแนว Survivor Horror แล้วอยู่ๆก็มี Quick Time Event ขึ้นมาให้กดแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงเพราะคุณมีโอกาสที่จะสะดุดหัวมดล้มให้เจสันเชือดได้ง่ายๆและเจสันเป็นฆาตกรที่มีวิธีการฆ่าที่สุดแสนจะสร้างสรรค์ดังนั้นการใช้กับดักต่างๆจึงเป็นของถนัดสำหรับเขาถ้าวิ่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรืออาจจะโดนกับดักหนีตามทางเล่นงานก็เป็นได้และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืออย่าวิ่งไปแหกปากร้องไปเพราะมันจะเหมือนติด GPS ตามตูดให้เจสันตามมาฆ่าได้ถูกทางดังนั้นยามคับขันสติจึงสำคัญที่สุดนะคะวิธีดึงสติให้กลับมาอย่างง่ายที่สุดนั่นก็คือการกำหนดลมหายใจไม่ว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนให้พยายามหายใจเข้าออกให้ลึกและช้าที่สุด
พอจังหวะการหายใจเริ่มกลับมาคงที่สติก็จะเริ่มกลับมาแล้วเราก็จะสามารถหาทางแก้ปัญหาได้อย่างใจเย็นขึ้นค่ะ 9. ขณะที่หนีหรือซ่อนตัวอย่าลืมปิดเสียงปิดสั่นอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดที่ติดตัวคุณมาเพราะอุปกรณ์เหล่านี้ในยามที่คุณต้องการใช้มันก็มักจะไม่มีสัญญาณหรือโทรติดต่อใครไม่ได้หรือโทรติดก็ไม่มีคนรับสายทุกทีแต่พอเข้าจังหวะหน้าสิวหน้าขวานมันก็ดันจะมีคนอยากโทรหาเราแล้วก็ดันโทรติดขึ้นมาซะงั้น คุ้นฉากนี้จากหนังแนวระทึกขวัญหลายๆเรื่องเลยใช่ไหมล่ะคะเพราะงั้นระวังให้ดีถ้าพลาดข้อนี้ไปแล้วก็รับรองสเตลแตกตายอนาถแน่นอนค่ะ 10. ถ้าจวนตัวคุณสามารถโจมตีใส่เจสันได้แต่อาวุธที่ใช้ต้องมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งเพราะเจสันอึดถึกและทนพิษบาดแผลได้มากกว่าคนปกติการจะฆ่าเจสันนั้นมีความเป็นไปได้ถ้าคุณหลุดเข้าไปในหนังภาคแรกๆที่เจสันยังเป็นมนุษย์อยู่แต่ถ้าซวยซ้ำซวยซ้อนหลุดเข้าไปในหนังภาคหลังๆที่เจสันเป็นซากศพที่ฟื้นคืนชีพมาจากความตายครั้งแล้วครั้งเล่าร่างกายของเจสันจะเรียกว่าอมตะฆ่าไม่ตายเลยก็ว่าได้อาวุธต่างๆจะไม่มีทางฆ่าเจสันได้เลยนอกจากอาวุธนั้นจะมีอำนาจพิเศษบางอย่างหรือระเบิดปูพรมแบบไม่ให้เหลือซากซึ่งที่ว่ามามันก็คงหาไม่ได้ง่ายๆแถมคุณก็อาจจะใช้ไม่เป็นด้วยดังนั้นให้ใช้อาวุธธรรมดาที่พอจะหาได้เช่นมีดขวานท่อนไม้ขนาดใหญ่โจมตีเน้นๆไปที่หัวหรือขาแบบสุดแรงเกิดซึ่งอย่างที่บอกไปว่าการโจมตีนั้นไม่ใช่เพื่อทำให้เจสันตายแต่แค่พอให้มันชะงักหรือกระเด็นออกไปไกลๆเพื่อสร้างโอกาสให้คุณได้หนีนั่นเองหรือถ้าหาทางถ่วงเจสันไว้ที่ก้นทะเลสาบคริสตัลได้ก็จะเป็นการผนึกเจสันไว้ไม่ให้ออกมาไล่ฆ่าคนได้อีกสักพักก็จนกว่าผู้กำกับแกอยากจะทำหนังภาคต่อเลยหาวิธีต่างๆนานามาทำให้เจสันฟื้นคืนชีพหรือหลุดพ้นจากก้นทะเลสาบได้อีกนั่นแหละนะจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีวิธีไหนเจ๋งๆอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแบรี่จะได้มีกำลังใจหายเหนื่อยสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแบรี่ชาแนลด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะคิโยฮิเมะเป็นหนึ่งในปีศาจสาวที่มีชื่อเสียงที่สุดในวรรณคดีของญี่ปุ่นเรื่องราวของเธอปรากฏอยู่ในหนังสือ The Legend of Anshin and Kiyohime หรือ Princess Kiyo และนิทานโบราณของจังหวัดวาคายามะอีกด้วยผีกะหรือผีกะเป็นผีในตำนานพื้นบ้านของทางภาคเหนือโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยเป็นผีที่คล้ายกับปอบตรงที่สามารถสิงสู่คนได้และชอบกินของสดของดิบของคาวสัตว์เป็นเครื่องในสดๆทั้งของสัตว์และมนุษย์หน้าที่ 1วันนี้ผมทำ OT กว่าจะเลิกงานก็ดึกมากแล้วขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงเดินอยู่ริมถนนมืดๆเลยจอดรับขึ้นมากะว่าจะพาไปส่งบ้านหรือไม่ก็ให้ติดรถไปจนกว่าจะถึงตรงที่สว่างๆและคนพลุกพล่านกว่านี้ตลอดทางเธอนั่งเงียบไม่พูดไม่จาเลยชวนคุยไปว่าดึกๆแบบนี้มาเดินคนเดียวไม่กลัวผีหรอเธอตอบด้วยรอยยิ้มว่าตอนแรกก็กลัวค่ะแต่พอครบ7 วันก็เริ่มชินแล้วพร้อมกับหันมาสยะยิ้มให้ผมด้วยใบหน้าที่เละไปครึ่งหนึ่งมีตำนานเล่าว่าถ้ามองไปที่ผิวแม่น้ำแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับกลุ่มเส้นผมสีดำหมุนอยู่รอบๆโดยไม่มีเสียงไม่ช้าก็จะเห็นใบหน้าของผู้หญิงโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำใบหน้าที่เปียกโชกนั้นช่างสวยงามหมดจดจนผู้ที่ได้พบเห็นจะต้องมองตะลึงอย่างลืมตัวแต่ทว่าเมื่อหญิงสาวคนนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นมาพ้นจากผิวน้ำร่างของเธอกลับกลายเป็นงูขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง300 เมตรวันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะกำลังบิณฑบาตในเวลาใกล้รุ่งได้พบเปรตกลุ่มหนึ่งเดินสวนทางกันมาเปรตเหล่านี้มีร่างกายผอมโซผิวพรรณหยาบกระด้างเต็มไปด้วยเส้นเอ็นเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นปิดร่างกายจึงถามไปว่าพวกท่านเป็นใครมาจากไหนทำกรรมอะไรถึงได้เกิดมาเป็นเปรตอยู่ด้วยกันแบบนี้เปรตเหล่านั้นตอบว่า
พวกข้าพเจ้าเกิดเป็นชาวเมืองสาวัตถีได้มีความเห็นร่วมกันว่าบุญบาปไม่มีจริงพากันต่อต้านการทำบุญให้ทานมีความตระหนี่ถี่เหนียวและพากันทำบาปต่างๆนานาด้วยผลแห่งกรรมนั้นได้ชักนำให้พวกข้าพเจ้ามาเกิดเป็นเปรตเสวยทุกขเวทนาร่วมกัน